สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีแคปรีใจที่สุดท้ายนะครับเดินมาถึง EP สุดท้ายแล้วครับผมแนะนำตัวกันก่อนครับสวัสดีครับผมกังครับสวัสดีครับผมกรณ์ครับสวัสดีครับผมอู๋ครับเราได้ไปดูพร้อมกันไปแล้วในโรง SF ค่อน Cinema ใช่ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ วัดของ ที่ ข้า ให้เกียรติพวกเราเข้าไปได้ดูพร้อมแฟนคลับขนาดนี้ซึ่งในโรงก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเฮ้ยเรียกได้ว่ามีการขายบัตรทุบหลังบิวบ้าบอทุกคนรักวันนั้นทุกคนรักแน่นอนแต่วันนั้นเราอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสในการพูดถึงประเด็นต่างๆที่เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมารีแคปรีใจกันดีกว่าไม่ให้เสียเวลาครับไปเบรกแรกกันเลยไปจบแล้วเบรกแรกจบแบบสบายจริงเป็นเบรกแรกของเรื่องเลยป่ะที่แบบสบายเรียกว่าเป็นกลลวงของนักเขียนเราได้พักก่อนเบรกแรกเบรกเดียวถ้าคนไปดูในโรงมาน่าจะรู้แล้วเรามาถามเรื่องซีนที่ชอบเริ่มจากใครดีเริ่มจากกังก่อนกังชอบซีนที่เป็นห้องที่แบบห้องเก็บของห้องที่แบบบิวจะย้ายออกแล้วก็บิวมันแฟลชแบ็กกลับไปตรงที่บิวกำลังเขียนสัญญากับแม่ตูนว่าข้าพเจ้านายบรรณวิทย์เกิดบนอะไรอย่างเงี้ยชอบอันนั้นมากคือตอนนั้นนั่งดูอยู่หลังมอแล้วรู้สึกว่าอันนี้ดีมากตอนนั้นน้ำตาคลอเลยชอบเหมือนกันอาจจะมีคนยังงงอยู่ว่ามันคือยังไงมันคือซีนที่พี่ปลากับพี่ตูนเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บก็ไปเจอของที่บิวอะทิ้งไว้แล้วคือบิวย้ายออกไปอยู่กับกัสแล้วก็เป็นของที่ทิ้งไว้พี่ตูนเขาก็ไปเปิดดูว่ามันมีอะไรบ้างก็ไปเจอสัญญาใจแล้วมันก็เลยแฟลชแบ็กกลับไปตอนที่บิวเพิ่งเรียนจบแล้วก็พี่ตูนหาห้องเนี้ยให้พอพี่ตูนรู้สึกว่าเรียนจบแล้วเราควรทำสัญญาให้เป็นชิ้นเป็นอันไหมแต่ความรู้สึกบิวคือความเป็นแม่ลูกก็แม่ลูกต้องทำหลอกใช่มันก็เลยเกิดเป็นซีนนั้นขึ้นมาถ้าทุกคนเห็นก็คือพี่ตูนเขาพอเจอกระดาษนั้นสัญญาใจแล้วเขาก็พูดกับพี่ปลาว่าถ้าจบอย่างนี้มันก็ไม่สนุกสิแต่ว่ามันเริ่มมีอะไรสักอย่างแล้วซึ่งเหตุผลที่พี่ตูนเขาแบบจากตอนแรกที่ไม่อะไรกับบิวมาตลอดแบบปล่อยวางไปเถอะแต่ที่เขารู้สึกว่าไม่ได้แล้วรอบนี้ฉันไม่ยอมเพราะว่าเส้นสุดท้ายก็คือสัญญาใจเพราะตลอดเวลาที่เขายอมมาตลอดอ่ะเขาจะพูดตลอดว่ายังไงก็เป็นแม่ลูกกันเราก็ทำเขาไว้เยอะมันก็ยังเป็นแม่ลูกกันอยู่ดีแหละแต่สิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าบิวไม่ได้เห็นเขาเป็นแม่แล้วอะในความรู้สึกของพี่ตูนอะเขาก็เลยแบบได้ก็ถ้าจะไม่เห็นเป็นแม่กันแล้วฟังเส้นสุดท้ายก็ตัดไปครับที่ต้องอู๋ของผมก็จะเป็นซีนที่แฮปปี้เบิร์ธเดย์กันใช่ไม่ใช่ ก็รู้สึกว่าเหมือนกับมันอบอุ่นมันมีความสุขเป็นความรู้สึกอย่างนั้นที่ดูเลยชอบครับในชีวิตจริงแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันยังไงครับให้ปกติเลยครับลงรูปแบบปกติเลยพี่กังแบบกลับบ้านไปก่อนดับไฟอย่างเงี้ยไม่เคยเลยมีแค่แบบมาเซอร์ไพรส์ตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยตอนอยู่หอหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นจังหวะอย่างนั้นมากกว่าไม่ได้แบบมีอะไรสเปเชียลมากทั่วไปสบายมาซีนที่ชอบของพี่ครับผมซีนที่ชอบของพี่อีกซีนก็คือซีนที่ไปสัมภาษณ์กับป้าเปี้ยงเพราะว่าเราสัมภาษณ์กับป้าเปี้ยงมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เพิ่งดังอันนี้มันก็จะเห็นความที่พอมันได้พูดออกมาแล้วเป็นแฟนกันอะทุกอย่างมันก็ดูสบายมากขึ้นดูแบบจริงใจมากขึ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องสมรสเท่าเทียมที่ตัวบิวได้พูดออกมาอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆในบทอะมันมีเขียนไว้อยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็มีประเด็นที่เราอยากจะพูดให้มันเคลียร์ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกเราก็เลยไปคุยกับทั้งพี่เด่นที่เป็นนักเขียนแล้วก็พี่ชีวินที่เป็นผู้กำกับว่าแบบถ้าขอเติมตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็โอเพนให้เราแบบโอเคพูดออกมาเลยเราก็รู้สึกดีใจที่เขาโอเพนเราขนาดนี้แล้วเราก็สามารถใช้พื้นที่เราตรงนั้นอะที่การงานของเราสื่อของเราที่เรามีสามารถพูดสิ่งนี้ออกไปได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ทำแต่หนูพี่เปี้ยงกับพี่เปี้ยงก็รู้จักกันมาก่อนที่จะเป็นพี่ปลากับพี่เปี้ยงเราเรียกพี่เปี้ยงรู้สึกกันหรอกป้าเปี้ยงพี่เปี้ยงไม่เท่นะเขารู้จักกันมาก่อนแล้วมันก็จะเห็นซีนนั้นที่ทิ้งไว้แล้วว่าเหมือนช่วยได้เท่านี้ป้าเปี้ยงในรายการก็แอบพูดถึงปลาตูนไว้ดังนั้นมันก็เหมือนเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วดังนั้นเขาก็เลยพูดเพื่อเช็คดูว่าบิวอะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นตอนสุดท้ายมันก็เลยเป็นโทรไปว่าแบบฉันก็พูดให้เต็มที่แล้วนะและเข้าสู่ช่วงสัญญามีอยู่จริงสัญญามีอยู่จริงใช่ครับก็คืออันไหนโมเดลบ้านที่คุยกับป้าเปียงซึ่งโมเดลบ้านนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนน่าจะเห็นกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ EP 1แล้วซึ่งวันนี้มันก็กลับมาเป็นรูปแบบที่เป็นบ้านจริงๆแล้วไม่ถูกทุบแล้วแต่ถ้าทุกคนสังเกตคือบ้านเนี้ยโมเดลกับบ้านโลเคชั่นจริงๆอ่ะมันคืออันเดียวกันเลยแบบเหมือนกันเป๊ะต้นไม้รูต่างๆเอางี้ดีกว่าถ้าคนไม่เห็นภาพงั้นเรามาดูของจริงกันดีกว่าครับผมพร้อมยังได้3 2 1ปิ้งเฮ้ยนี่คือบ้านของบิวนี่คือบ้านจริงๆถ้าแบบทุกคนเห็นค
คือตอนแรกอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันตอนที่เราเห็นโมเดลบ้านนี้ไม่รู้ว่ามันคือของจริงเป๊ะๆสุดท้ายคือบิวกับการย้ายออกไปอยู่ด้วยกันไปสร้างบ้านใหม่ด้วยกันก็คือบ้านหลังนี้พอเราไปโลเคชั่นเนี้ยทุกอย่างคือเป๊ะแบบต้นไม้แบบบ้านต่างๆด้านข้างใน เหมือนไหม มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะ แต่คือมันคือเหมือนกันเป๊ะซึ่งเราชอบจุดนี้มาก นี่ไงจุดนี้ไงจุดที่เราพบกับโยหรือเปล่า ๆ ใช่ไหม คือจุดนี้ถูกต้อง ถูกต้อง จุดนี้จะ ใช่ จริงๆต้นไม้จะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้จะเป็นโยมาคุยกัน บอกเลยครับว่าของจริง ของจริงจริงน่ารักมากขอบคุณทีมอาร์ตมากครับบิวจะเจออะไรจากพี่ตูนและพี่ปาไปติดตามกันได้เบรกหน้าครับทุกคนน่าจะช็อกกับซีนท้ายเหมือนกันที่มันเริ่มเป็นการเฉลยความจริง ดังนั้นซีนนั้นอ่ะมันค่อนข้างยาวไปจนถึงเบรกอื่นด้วยแหละเดี๋ยวเรามาพูดซีนนั้นที่หลังละกัน เบรกหน้าดีกว่า เอาซีนอื่นก่อนเราเอาซีนที่ชอบของแต่ละคนครับ ของกลางจะเป็นซีนรับรางวัล อ่า ที่แบบกัสวิวตอนนี้ก็คือเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังแบบมากๆแล้วถ้าจะเป็นเบอร์ต้นๆแล้ว ครับผม แล้วก็มาเจอกับคุณ พี แล้วคุณพีพูดว่าไงนะ ปีนี้เป็นปีของกัสบิลแล้วนะ ให้กัสบิลได้รับรางวัลให้บิลได้รับรางวัลละกันยังไงพี่ก็ได้รับมาหมดแล้ว โห จริงๆ ถ้าฟังจริงๆอ่ะคนไม่คิดอะไรมันก็จะไม่คิดอะไร แต่ เหมือนอย่าง คิด ในเรื่องบิลบิลก็ดูไม่คิดอะไร แต่ในจริง ๆ ถ้าลองฟังซับเทคมันก็เอาไปสิ แรงอยู่ พี่ก็ได้มาหมดแล้ว ก็ลองดูว่าปีนี้เธอจะได้ไหม มีอะไรอีก เดี๋ยวรอจบเบรก3เบรก4ก่อน โอเคของผมชอบซีนที่บิลขึ้นไปเตรียมตัวพูดสปีดไปซ้อมบนเวที ซึ่งทุกคนก็จะงงว่าทำไมตอนแรกบิลดูแบบแฮปปี้แล้วพอจะขึ้นมาพูดแล้วอยู่ดีเปลี่ยนสีหน้าอย่างนั้น เพราะว่ามันจริงๆ ตรงเนี้ยมันก็เป็นความฝันบิลอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าทุกคนได้เห็นจากกล่องดำแล้วว่าการได้รับรางวัลเนี้ยเป็นความฝันที่บิลก็วางไว้นานแล้วบิลก็วางว่าอยากให้ได้รับพร้อมกับครอบครัว ให้มีครอบครัวตัวเองมา ถ้าเกิดเป็นภาพที่บิลคิดจริงๆอ่ะมันควรเป็นภาพที่ สี่คนเนอะ มือกันนะมันเลยแบบมันเลยรู้สึกผิดมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งต่อไปถึงซีนห้องแต่งตัวที่บิวพูดว่าอยากให้เขายังอยู่ตรงนี้เนาะเขาเป็นคนที่เราเริ่มต้นมาเขาคือคนที่ตอนเรายังไม่มีใครก็มีแค่เขาเราก็เลยชอบซีนนั้นมันเห็นแบบความผูกพัน สำหรับผมซีนในเบรกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไฮเปอร์เวย์ของพี่กรณ์ ใช่ ใช่คือแบบ ยังไง ชอบด้วยความที่แบบสงสัยด้วยว่าแบบการที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับโลกนี้ได้มันยากไหมครับ คือจริงๆพี่รู้จักไฮเปอร์เวนมาอยู่แล้ว แต่ไม่เคยเป็นพี่เด่นก็บอกว่าไปรีเสิร์ชมาให้ว่าไฮเปอร์เวนอาการมันคือยังไงมันคือการหายใจเร็วหายใจถี่จนมันแบบว่าออกซิเจนมันเข้าไปมากเกินดังนั้นมันก็เลยเริ่มแบบตัวชามือจีบอะไรอย่างเงี้ยในฟีดแบ็กอาจจะมีพูดแล้วว่าแบบไฮเปอร์เวนดูปลอมมากเลยดูไม่จริงเลยทุกคนก็น่าจะได้รู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่จริง เพราะมันคือสิ่งที่บิวทำขึ้นมาสร้างขึ้นมา acting ขึ้นมา เท่ากับว่าเฉลยปม เฉลยปมแต่ตอนทำมันก็แบบคือเราอะถ้าใครต้องทำซีนอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้คนที่เขามีการควบคุมดูแลที่ถูกต้อง แต่เราค่อนข้างรู้ลิมิตตัวเองอยู่แล้วว่าเราจะไม่ไปถึงจุดที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เรารู้ตัวว่าเราทำอะยังไงมันก็มีแค่ชามีแค่แบบมือเริ่มเกร็งๆนิดนึงแต่เรายังคอนโทรลได้ว่าเราไปถึงได้แค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราแวกนั้นก็จะมีพี่พยาบาลคอยดูแลอยู่แล้วค่อนข้างโอเคเราก็มีการเรียนรีแลกซ์มาด้วยดังนั้นเราก็จะรู้ว่าการเกร็งการคลายมันคือยังไงเราก็จะทำถูกต้องไม่เกร็งจนเกินไปใช่ซึ่งถ้าย้อนกลับไปคือกังจะมีซีนที่แพ้กุ้งกังก็เกิดเป็นไฮเปอร์เวนจริงๆ แต่คือเราก็รู้ตัวว่าสุดท้ายแบบมันจะเกินไปแล้วเราต้องรีบหยุดก่อนอะไรก็หยุดได้อยู่ เพราะว่าตอนนั้นซีนคือพอมันแพ้กุ้งมันคือหายใจไม่ออกหายใจติดขัดมันเลยหายใจผิดปกติมันก็เลยเกิดไฮเปอร์เวนขึ้นมาได้ซึ่งน่าสนใจเราต้องพูดถึงว่าซีนห้องแต่งตัวถ้าทุกคนสังเกตแล้วมันมีฝนและฝนครั้งนี้มันแรงมากๆ มันคือพายุทอร์นาโดที่จะส่งต่อไปถึงเบรกต่อไปเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับ อยากให้ติดตามครับผม เหนื่อยเนาะ ยังไงดี ฉันเหนื่อยมาก ไม่ได้หายใจเลยอ่ะ จะพูดว่าซีนที่ชอบมันเป็นซีนเดียวเนาะ ซีนเดียว ชอบช่วงไหน ถ้าชอบช่วงไหนเหรอน่าจะเป็นช่วงที่บิวเถียงปะที่บิวพูดว่าพี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าวงการเนี้ยยิ่งปลอมยิ่งแซ่บคนเขายิ่งชอบใช่ปะอันนี้คือแบบตรงทุกอันอะแล้วคือมันรู้เลยว่าบิวอะได้อิทธิพลมาจากพี่ปาใช่ไหม ใช่แต่ซึ่งมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง เหมือนที่การพูดไว้อยู่แล้วว่าบิวก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างนี้กับคนอื่นคือเราโดนมาเข้าใจรู้ว่าเจ็บรู้ว่าโกรธรู้ว่าแค้นแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาคืนกับคนอื่นอย่างนั้นเหมือนกันดังนั้นก็เราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่บิวทำแต่ถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจได้ว่ามันเกิดมาจากอะไร ชอบช่วงไหนครับ ช่วงของตัวเองเลยครับ ที่แบบว่าโทษนะครับมีป๊อปคอร์นไหม
แม่งมันว่ะ แบบได้ยินกี่รอบก็แบบต้องหันไปแบ คือบ ต้องบอกก่อนว่าคือมันเข้าใจความรู้สึกของตัวละครโยเพิ่งตกใจว่าตัวเองแบบเฮ้ยทำไมร้ายยังวะ ชอบอันนี้เหมือนกันชอบคาแรคเตอร์ของโยมาก ใช่ ทุกอันเลยแบบมันไม่ใช่อู๋เลยอ่ะแบบพลิกไปเลยอ่ะดีมาก แล้วแบบเหมือนกับภาพโยที่มันตัดไปตัดมา กลายเป็นว่าแบบโยไม่ได้คุยกับพี่ตูน แต่คุยกับบิวแล้วมันเหมือนกับว่ามันตัดไปตัดมาจนแบบทำให้เราแบบเข้าใจผิด ตอนแรกให้ความรู้สึกว่าพี่ตูนคือตัวร้ายแน่ๆ แน่นอน อีกแบบคืออีกแบบรอบนี้คือเฉลยความจริงแม่งคือพี่โผล่ได้ตลอดเวลา แต่ใช้แฟลชแบ็กเดิมนะแบบ แหม ต้องตบมือ ให้ใคร ทั้งนักเขียนและผู้กำกับของเราครับ พูดตัดต่อเลย ผู้ตัดต่อเลยครับทีมงานทุกคนเลยครับนักแสดงนะครับ ผมชอบตอนที่บิวหันไปพูดกับพี่ตูนว่าแล้วไงพี่ก็ไม่มีหลักฐานเลยนี่จะแฉบิวต่อหน้าแฟนคลับหรออะไรเงี้ยมันคือจังหวะที่มันรู้แล้วว่ามันไม่เหลือใครอ่ะเพราะคนที่มันรู้สึกว่าจะซัพพอร์ตมันที่สุดคือการ์ดเขาก็ตัดบิวทิ้งแล้วดังนั้นบิวก็เลยรู้สึกว่าโอเคได้ถ้ามันจะไม่เหลือใครอ่ะมันก็ต้องยอมรับแล้วมันก็ต้องไปหาความฝันใหม่ที่มันสูงสุดของมันก็คือรางวัล Y Galaxy นะตอนนั้นนะที่มันจะสามารถคว้าได้เป็นรางวัลเดียวที่เหลืออยู่แล้วในชีวิตดังนั้นบิวก็เลยเทิร์นเลยว่าช่างแม่งยังไงก็ลอยก็รอดไปเอาสิ่งที่ความฝันสุดท้ายดีกว่ามันก็เลยออกมาเป็นเวนั้น ช่วงฉันเหนื่อยมากนะ ช่วงฉันเหนื่อยมากนะ เป็นไงครับ อันเมื่อกี้คือเราพอดูเบรกเมื่อกี้มาเราจะเห็นเลยว่าการ์ดคือโดนหลอกแบบสุดๆเหมือนกัน ใช่ ตั้งแต่เริ่มเรื่องมา ตั้งแต่เริ่มเรื่องตั้งแต่โดนหลอกถึงเข้าคุก เข้าคุก โดนหลอกโดนทำร้ายจนไปเข้าคุกเรื่องต่อยตีหลังจากคลิปหลุดก็คือสร้างเรื่องหรือเปล่าอยู่ดีมาต่อยใส่เพราะว่าตัวเองเป็นคนปล่อยคลิปเองด้วยซ้ำ ช่วงฉันเหนื่อยมากนะ 2 เหนื่อยจริง เหนื่อยจริงอันนี้เหนื่อยจริงละ ก็มาพูดถึงของตัวละครโยบ้างดีกว่า ก็ตัวละครโยจะเป็นเหมือนกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังใช่เหมือนกับว่าเป็นภาพแทนที่แสดงออกมาว่าผู้ที่ทำงานเบื้องหลังอ่ะมันเหนื่อยนะเว้ยมันแบบโดนเจ้านายบอกให้บีบอย่างนี้ลูกค้าบอกให้บีบอย่างนี้สรุปแล้วตัวละครโยนี่ต้องไปเลือกทางไหน แต่มันก็ไม่เราไม่ได้หมายถึงว่าทีมงานเบื้องหลังทุกคนจะรู้สึกอย่างนี้แล้วจะมาโกรธเครียดแค้นแล้วมาเอาคืนนักแสดงเหมือนที่โยเป็นแต่อันนี้คือตัวละครโยเขามีความเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่แล้ว จากตอนแรกที่ถ้าให้สังเกตเห็นก็คือ ได้โยไปแคสเข้า แค่ด้วยกัน โชว์ เข้าโมพี่ลูกปลา ใช่ แล้วก็แบบเหมือนกับว่ากัดได้แต่โยไม่ได้ ถ้าสังเกตในการที่โยพูดกับกัดตอนที่แบบบนดาดฟ้าใช่ไหมที่นั่งสูบบุหรี่กัน ใช่ คุยกันก็เหมือนกับว่ามันเป็นไดอะล็อกที่แบบถ้าคนฟังผ่านๆอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ถ้าแบบฟังลึกๆเจ็บอยู่นะแต่ละคำพูดแบบว่าก็มึงแสดงเก่งอะไรอย่างนี้ใช่ มึงหน้าตาดีกว่านี่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลยครับมันก็เลยรู้สึกว่าแบบตัวละครโยก็มีความแค้นลึกๆแล้วก็เรื่องแบบภาระหน้าที่ด้วยนั่นแหละครับเหนื่อยเนาะโย ฉันเหนื่อยมากนะ EP 3นะครับ EP 3 EP 3แล้ว ในเบรกเดียวทุกคนมันดูเหนื่อยนะ ก็คือเป็นที่ตัวผมเองตัวกรเองที่เราต้องเล่นซีนนี้ ถ้าทุกคนได้ดูซีนห้องแต่งตัวมันยาวตั้งแต่เบรก2เบรก3แล้วก็น่าจะยาวไปถึงเบรก4เลยซึ่งตอนเราถ่ายทำจริงๆอ่ะมันคือลองเทคซึ่งมันค่อนข้างชาเลนจ์เรามากๆเพราะเราก็ไม่ค่อยได้เล่นลองเทคอยู่แล้วในการถ่ายทำซีรีส์เนาะมันลองเทคน้อยมากๆอันนี้ก็คือเป็นลองเทคที่1ครั้ง40นาทีที่เราถ่ายทำไปทั้งหมดข้อดีอย่างหนึ่งคืออารมณ์ตัวละครมันได้ต่อเนื่องอ่ะคือถ้าเราเล่นคัทปุ๊บแล้วไปเล่นใหม่ต่อของส่วนอื่นอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบไปด้วยกันขนาดนั้นมันอาจจะแบบกระโดดหรือไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างนี้มันก็จะช่วยในสิ่งนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่าหมดเทคหนึ่งปุ๊บลงไปนั่งแบบ นั่งเลย ไม่ไหวแล้วอ่ะเราพอมารู้เวลาคือ40นาทีต่ออย่างเงี้ยเราไม่ใช่แค่ตัวเราด้วยเราว่าทั้งกังทั้งอู่ทั้งพี่ซาบีนาพี่โดมทุกคนคือเหนื่อยหมดทุกคนคือขาดปุ๊บนั่งอ่ะตากล้องก็เหนื่อยก็ดีใจที่ได้เล่นนี้ครับนักเขียนก็ซาดิสนะถ้าพูดถึงอ่ะ ไม่ใช่แค่นักเขียน ผู้กำกับก็ซาดิสแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงที่แบบ สนุกมาก ทำซีนนี้ออกมาได้แบบดีมากขนาดนี้ขอบคุณครับเหมือนจบแล้วอะแต่ยังไม่จบยังเลยอีกไปข่าวกันดีกว่า อยากรู้ว่าเป็นไงต่อ ใช่ครับ ติดตามได้เบรกหน้าครับผม ไปเลยจบ จบแล้ว จบแล้ว จบแบบจบก็ยังคงชอบซีนห้องแต่งตัวเหมือนกันเหมือนเดิมสำหรับผมเพราะก็รู้สึกว่ามันหลากหลายอารมณ์ดีดูอีกรอบมันก็ยังแบบมันก็ยังซึ้งอะด้วยความที่เราก็อยู่กับตัวละครมานานก็แบบมันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่น่าเลยฟิลนั้นเราเห็นแบบพอโดนมันเข้าเขาทำทุกวิถีทางก็แบบสงสารขึ้นมาอีก
ของผมก็จะเป็นมี2ซีนก็คือซีนที่พี่ตูนคุยกับบิวมันอารมณ์เหมือนกับก็แม่ลูกอ่ะใช่แม่ลูกซึ้งแล้วก็อีกซีนนึงคือซีนตอนท้ายเลยที่คิตตี้มาขอโทษแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่คือเขาต้องการแค่นั้นอ่ะเขาต้องการแค่แบบคนที่เรารักอ่ะเขามีความสุขเขาแค่ต้องการแค่นั้นจริงๆของกลางจะชอบซีนที่บิวขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วมันเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงคือมันประมาณว่าตอนนั้นคือบิวเห็นพี่ตูนใช่ไหมทุกครั้งที่เห็นซีนนี้หรือว่าตั้งแต่ที่กังลิทูมาเลยคือทุกครั้งซีนนี้มันจะแบบทำงานอยู่กังเสมอมันจะแบบดีเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบซีนนั้นที่สุดพูดถึงสนามบินดีกว่าทำไมตอนจบมันถึงลงเอยแบบนั้นใช่ไหมจริงๆบิวมันก็รู้ตัวแหละว่าสุดท้ายมันคงไม่กลับไปขายส้มตำหรอกเพราะมันก็เหมือนที่แม่ตูนพูดแหละว่ายังไงบิวก็ยังต้องอยู่ตรงนี้อยู่ดีอ่ะมันคือสิ่งที่บิวชอบมันคือสิ่งที่บิวรักมันคือสิ่งที่บิวทำได้ดีแต่ที่เลือกกลับไปก็คงรู้สึกผิดกับตัวเองมากๆแหละพอเรื่องทั้งหมดมันถึงถูกยกภูเขาจากอกอ่ะคือสุดท้ายมันไม่ใช่ว่าบิวไม่รู้สึกอะไรกับการที่ทำมาทั้งหมดมันรู้สึกและมันรู้สึกมากๆและนี่ในความรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าบิวคงขอกลับไปรีเฟรชขอกลับไปพักก่อนไปพักก่อนเอาตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนตรงนี้เพราะว่าสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดมันจบมันเคลียร์แบบคอมพลีทลี่แล้วอ่ะมันก็อยากจะไปเคลียร์ให้มันหมดแล้วกลับมาเป็นบิวคนเดิมที่พร้อมทำงานตั้งใจสดใสร่าเริงแบบจริงๆแล้วไปคืนดีกันตอนไหนคะก็คิดว่าในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่แบบไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลยคือต่างคนต่างต้องใช้เวลาในการเยียวยาตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่เจอมามันหนักมากมันไม่ใช่เรื่องแค่แบบว่าเราทะเลาะกันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่กลับมามันก็ยังแบบยังทิ้งไปไม่ได้อะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องจะกลับไปวันนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะกลับมาส่งอีกรอบนึงเพราะว่าเหมือนที่ในบทพูดเลยว่าวันที่มารับเราก็เป็นคนมารับวันส่งเราก็เลยอยากมาส่งความใกล้เคียงของเรากับตัวละครมันมีอยู่แล้วสนุกที่ได้ทำเรื่องนี้ท้าทายดีใจอ่ะเราส่วนตัวเราก็ยังรู้ว่ามันมีจุดบกพร่องในหลายจุดซึ่งเราก็จะเก็บไปพัฒนาต่อไปแต่ถามว่าแฮปปี้ไหมวันนี้ก็ค่อนข้างแฮปปี้มากๆรู้สึกว่าเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนการเป็นอู๋ใช่รู้สึกว่านี่แหละตัวละครโยแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองที่แบบว่าเราได้เล่นเป็นเขาอ่ะได้ดีได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากการเป็นตัวร้ายที่ไม่ร้ายหรือร้ายเรื่องนี้เราไม่รู้สึกว่าเราจะสรุปว่าแบบใครเป็นตัวร้ายเลยทุกคนมีเหตุผลในการกระทำนั้นแต่แค่ว่ารู้สึกในมุมมองไหนอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ติได้ติชมได้เลยเต็มที่เรารู้สึกว่าการติเพื่อก่อมันแบบมันดีต่อการเป็นนักแสดงอยู่แล้วเลยเราก็อยากอ่านแบบคอมเมนต์ที่คนดูมันมีทั้งชอบและไม่ชอบได้อยู่แล้วการแสดงมันคือไม่มีผิดถูกมีแค่ชอบหรือไม่ชอบดังนั้นถ้าใครไม่ชอบตรงไหนชอบตรงไหนก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เนี่ยอยากรู้จริงๆของกลางได้เยอะมากตั้งแต่การเวิร์กช็อปตั้งแต่อ่านบทเวิร์กช็อปจนไปแสดงเป็นตัวการ์ดได้เยอะมากประสบการณ์คือเยอะมากจริงๆมันท้าทายอะไรหลายๆอย่างมันได้แบบลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากดีต่อเลยครับหลังจากเนี้ยพี่ปากับพี่ตูนจะเป็นไงกันถ้าเราอยากเรื่องต่อไปก็ยังมีพี่ปาพี่ตูนอยู่จะเป็นยังไงต่อก็ต้องไปดูใน Y Idol นอกจากได้ดูพี่ปาพี่ตูนจะเป็นไงต่อแล้วก็จะเห็นพีกล้าโมสอาชิไคอีกรแล้วก็เอิร์ธถูกต้องซึ่งมันเยอะมากๆรับรองว่าจากที่ดูตัวละครเวลา Y Idol โผล่มามันจะมีการมูดที่มันเปลี่ยนแปลงนิดนึงมันจะมีความสนุกล่าเริงขึ้นอันเนี้ยเราจะเป็นการผ่อนปรนให้คนดูหลังจากดู2 เรื่องแรกที่มันค่อนข้างแบบเครียดมากเราจะไปสนุกสนานกันที่ Y Idol ยังไงก็ขอฝากน้องๆไว้ด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนโอเคครับยังไงพวกเรา 3 คนก็ขอเป็นตัวแทนสำหรับเรื่องสงครามผู้จัดการนะครับเป็นตัวแทนทั้งนักแสดงทีมงานผู้กำกับคนเขียนบท acting coach ทีมงานทุกคนเลยนะครับข้างหลังนี้ก็คือตะกี้จะจุ่มหัวผมแล้วก็เป็นตัวแทนขอบคุณตรงนี้เลยที่ติดตามมาตลอด5 EP นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วพอตอนจบแล้วทุกคนได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูใหม่ตั้งแต่ต้นได้ว่าบิวเขามี react หรือมีการกระทำใดๆที่มันส่งผลมาถึงตรงนี้ได้อย่างเงี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจตัวละครได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็กลับไปดูใหม่ได้ EP 6 ถึง EP 10และดู EP 1 ถึง EP 5ได้ด้วยใช่ EP 1 ถึง EP 5ได้ด้วยทางไหนครับ AIS Play ครับผมใช่ครับดูฟรีได้ทุกเครือข่ายใช่ครับผมและสำหรับอังคารหน้านะครับ Y Idol ก็อย่าลืมไปดูกันได้5 ทุ่มดูฟรีทุกเครือข่ายทาง AIS Play และ3 ทุ่มเวอร์ชัน Director Cut ครับสำหรับวันนี้พวกเราสวัสดีครับบ๊ายบายก็อยากบอกบิวว่าขอบคุณที่ให้เราได้เป็นบิวมันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีมากสำหรับเราอยู่แล้วดีเลยแหละบิวจะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่เราจะอีก10 ปีเราก็จะกลับมานึกถึงพาร์ทของบิวที่อยู่ในตัวเองเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นสำหรับเรา
ที่เราชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเป็นคนที่แฟร์มากเลยอะที่พูดอย่างไรกับพี่ตูนเรื่องสัญญาใจอะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่อยากเห็นคนอื่นมีความสุขก็อย่าให้กระดาษมาผูกมัดเราเลยถ้าแม่อยากให้มีนักอยากเขียนให้ก็ได้ข้าพเจ้านายบรรณวิทย์เกิดอุบลขอทำสัญญาใจกับนางสาวกันทาอสันเพื่อผูกมัดเป็นแม่ลูกกันตลอดไปไม่มีวันหมดสัญญาเป็นไดอะล็อกที่ชอบมากตั้งแต่รีทูแล้วเหมือนเดิมขอบคุณที่ให้เราได้เป็นบิวมันไม่ง่ายนะในการเป็นบิวอะสำหรับเราเราไม่เคยมั่นใจเลยว่าเราจะทำออกมาเป็นบิวได้ดีหรือเปล่าแต่เราก็ขอบคุณหลายๆอย่างที่ทำให้เราเชื่อมั่นแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นก็คงพูดได้เลยว่าบิวเป็นจุดสำคัญหนึ่งจุดในชีวิตเรามากๆมีทั้งดีทั้งเหนื่อยทั้งท้อหลากหลายอารมณ์อะ นอกจากที่เจอในเรื่องแล้วบิวยังพาเรามาเจอในชีวิตจริงอีกก็ขอบคุณถ้าสำหรับเราจะไม่ได้ทิ้งบิวไปไหนอะเราก็ยังคงว่างๆเราคงยังกลับไปดูวอลวายอยู่แหละ อยากจะขอบคุณกัดที่สู้มาตลอดจนถึงตอนที่เจอเรื่องหนักๆอย่างก็อยู่กับตัวเองมาตลอดขอบคุณที่สู้เก่งมากๆจริงๆสิ่งที่อยากให้ทำเลยอยากให้พูดรู้สึกอะไรก็อยากให้พูดเป็นอะไรก็พูดออกมาถ้าไม่มีคนฟังก็พูดกับตัวเองก็ได้จะได้ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวพอผ่านมาเรื่อยๆแล้วมันเก็บไว้จนมันระเบิดมันจะแบบมันก็ไม่ดีกับตัวเองมันก็ไม่ดีกับคนอื่นด้วยรักตัวเองเยอะครูก็พยายามอยู่กูก็ไม่ใช่ว่ากูไม่พยายามแต่มันก็ได้แค่นี้ว่าอันนี้เป็นประโยคที่กัดและกั้งก็คิดมาตลอดก็เราคงไม่ได้หายจากกันไปไหนหรอกมันก็ยังอยู่ตรงนี้แหละแต่แค่สุดท้ายเราก็จะไม่ได้ไปทำหน้าที่เป็นกัสให้แล้วดีใจที่ได้เป็นกัสสนุกมากๆจริงๆไว้เจอกันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็เจอกันอยู่ดีอยากจะพูดกับโยว่าเก่งมากแล้วที่ผ่านจุดนั้นมาได้มันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับการอยู่จุดนั้นด้วยตัวคนเดียวนายเก่งมากแล้วก็ถือว่าครั้งนั้นเป็นบทเรียนสำหรับนายแล้วจะไม่ยุ่งกับมันอีกไม่ทำกับมันอีกประโยคนึงที่นายพูดแล้วฉันจำได้คือผมไม่เกี่ยวเรารู้ว่าปัญหาเข้ามาหานายแบบบ่อยมากๆแล้วหนักมากๆในแต่ละปัญหานายจะผัดใส่และส่งปัญหาออกไปเราอยากให้นายรับปัญหานั้นไว้เพื่อเป็นบทเรียนเราอยากให้นายโตขึ้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเข้ามานายอยากหนีปัญหาสิ่งนั้นทำให้นายรู้สึกว่านายโตขึ้นนายแข็งแกร่งขึ้นในการรับมืออย่าหนีเหมือนครั้งก่อนไม่อย่างนั้นนายจะไม่โตสักทีถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแต่อย่างน้อยเราก็มีอะไรหลายอย่างที่เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอยากบอกกับนายว่าทำทุกวันให้ดีที่สุดมีความสุขกับทุกวันมองรอบข้างเยอะๆนั่นแหละอยากขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราได้ไปสัมผัสสิ่งต่างๆที่นายเจอมันดีมากๆมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากๆเลยอยากขอบคุณจริงๆ